นึกถึงองค์พระหรือว่าดวงแก้วหรือว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำพอได้แล้วอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยก็ประคองท่านนะประคองอย่างสบายๆมองเผลอๆเพลินๆอย่างนั้นน่ะเหมือนเราดูทิวทัศน์มองเพลินๆสบายๆใจเย็นๆแล้วก็ประกอบบริกรรมภาวนาประคับประคองใจให้หยุดนิ่งคือเรานึกถึงภาพไปด้วยแล้วก็ภาวนาในใจอย่างเป็นสุขใจด้วยใจที่ชื่นบานภาวนานะสัมมาอรหัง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 
สัมมาอรหัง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 
สัมมาอรหัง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 
สัมมาอรหัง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 
สัมมาอรหัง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 
สัมมาอรหัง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 
สัมมาอรหัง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 
สัมมาอรหัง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 
สัมมาอรหัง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